คุณผู้ชมคะถ้าไปดูรายงานความปลอดภัยทางถนนขององค์การอนามัยโลกในปีที่ผ่านมาจะพบว่าประเทศไทยนั้นมีอัตราการเกิดอุบัติเหตุและเสียชีวิตบนท้องถนนสูงเป็นอันดับที่2ของโลกรองลงมาจากลิเบียค่ะถึงแม้ว่าสาเหตุหลักๆของการเสียชีวิตนั้นจะมาจากปัญหาเมาแล้วขับแต่ว่ามีเหตุที่ซ่อนเร้นที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุรุนแรงไม่แพ้กันคืออาการง่วงแล้วขับหรือว่าหลับในนะคะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าดูสถิติของต่างประเทศนะครับโดยเฉพาะประเทศที่พัฒนาแล้วก็จะพบว่าการหลับในเป็นสาเหตุการเกิดอุบัติเหตุเกือบ30%ครับสร้างความเสียหายแก่ชีวิตและก็ทรัพย์สินจำนวนมหาศาลคุณออนซินีครับที่ผ่านมาเนี่ยบ้านเรามีการประเมินแล้วก็ป้องกันความรุนแรงของอุบัติเหตุนะฮะจากการหลับในมากน้อยแค่ไหนอย่างไรครับแม้จะเป็นเรื่องใกล้ตัวแต่ว่าตัวเลขอุบัติเหตุบนท้องถนนที่เกิดจากการหลับในนั้นในบ้านเรายังไม่มีการรวบรวมข้อมูลเอาไว้อย่างชัดเจนนะคะแต่ก่อนหน้านี้ค่ะเคยมีผลสำรวจของมูลนิธิรามาธิบดีนะคะที่สำรวจผู้ที่ขับขี่รถจักรยานยนต์รถยนต์รวมถึงในภาคขนส่งทั้งคนที่ขับรถบรรทุกรวมถึงรถโดยสารสาธารณะค่ะผลสำรวจพบว่าผู้ที่ขับขี่28%ถึง53%ยอมรับนะคะว่าเคยหลับในขณะขับรถค่ะและแม้ว่าอาการหลับในจะเป็นการหลับแค่ระยะเวลาสั้นๆแวบเดียวเพียง10 วินาทีหลับตื่นหรือว่ายังลืมตาอยู่ขณะขับรถนะคะแต่ว่าก็มีอันตรายร้ายแรงบนท้องถนนมากเช่นกันค่ะเพราะถ้าหลับในไปแค่เพียง4 วินาทีขณะที่รถนั้นวิ่งด้วยความเร็วประมาณ90 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะรถนั้นจะวิ่งต่อไปอีก100 เมตรโดยที่ไม่มีคนควบคุมค่ะอันตรายนั้นจะร้ายแรงยิ่งกว่านั้นนะคะเพราะหากรถเกิดการชนหรือว่ากระแทกกับอะไรก็ตามค่ะแรงชนนั้นจะเท่ากับการตกตึกสูงถึง10 ชั้นเลยทีเดียวซึ่งนี่เป็นสาเหตุของอุบัติเหตุร้ายแรงหลายกรณีนะคะรวมถึงเป็นสาเหตุของการเกิดอาการบาดเจ็บสาหัสและทำให้เสียชีวิตได้ทันทีค่ะเราลองย้อนมาดูสาเหตุของการหลับในกันบ้างนะคะว่าเกิดจากสาเหตุอะไรกันบ้างค่ะซึ่งพบว่านะคะมีสาเหตุหลักๆ4 อย่างด้วยกันค่ะพบมากแล้วก็บ่อยมากที่สุดนะคะนั่นก็คืออดนอนหรือว่านอนไม่พอค่ะต่อมาค่ะคือการรับประทานยาที่ทำให้เกิดอาการง่วงง่ายๆนะคะเช่นยาแก้หวัดหรือว่ายาแก้ภูมิแพ้ค่ะและที่ต้องย้ำอยู่เสมอนะคะนั่นก็คือการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ก่อนที่จะขับรถค่ะเพราะว่านี่เป็นสาเหตุสำคัญของการเกิดอุบัติเหตุบนท้องถนนมากกว่า70%รวมถึงอาการหลับในด้วยนะคะและสุดท้ายค่ะคือโรคประจำตัวนะคะที่ต่อให้นอนมากเท่าไหร่ก็ยังเกิดอาการง่วงอยู่อย่างเช่นโรคนอนกรนหรือว่าหยุดหายใจขณะนอนหลับค่ะแต่ว่าอาการหลับในนั้นไม่ได้เกิดขึ้นฉับพลันทันทีนะคะเพราะว่าก่อนที่จะเกิดการหลับในนั้นจะมีสัญญาณเตือนขึ้นมาก่อนเสมอค่ะอย่างเช่นหาวไม่หยุดตาปรือหรือว่าควบคุมรถขณะที่ขับรถไม่ได้นะคะสัญญาณเตือนเหล่านี้ค่ะเป็นที่มาของการคิดค้นอุปกรณ์ช่วยเตือนหลับในขณะขับรถด้วยสัญญาณสมองนะคะที่คณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลคิดค้นขึ้นค่ะเพื่อจะเป็นตัวช่วยหนึ่งในการลดอุบัติเหตุและก็ความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นขณะขับรถจากอาการหลับในค่ะกล่องเล็กๆสีดำที่สวมบนศีรษะจะสั่นเตือนทุกครั้งค่ะเมื่ออุปกรณ์ตรวจวัดได้ว่าคลื่นสมองและพฤติกรรมของคนขับเริ่มมีอาการง่วงที่เป็นนวัตกรรมช่วยเตือนหลับในขณะขับรถที่ภาควิชาวิศวกรรมชีวการแพทย์คณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลคิดค้นขึ้นโดยใช้การตรวจวัดคลื่นไฟฟ้าสมองจากตัวเซ็นเซอร์ขนาดเล็กส่งสัญญาณคลื่นผ่านลายวงจรมายังกล่องขยายสัญญาณคลื่นสมองที่ออกแบบและติดตั้งบนสายคาดศีรษะหากความถี่คลื่นสมองของผู้ขับขี่มีแนวโน้มต่ำลงนั่นหมายความว่าคนขับเริ่มมีอาการง่วงและเสี่ยงหลับในค่ะอุปกรณ์จะสั่นเตือนด้วยแรงสั่นครึ่งหนึ่งของโทรศัพท์มือถือค่ะทั้งเมาทั้งง่วงก็เลยข้อดีคืออะไรข้อดีคืออุปกรณ์ตัวนี้จะเตือนก่อนที่ความจริงเราจะรู้สึกง่วงด้วยซ้ำบางทีเรากำลังรู้สึกละเราไปเรียกคนที่ยังไม่ได้ง่วงมากให้ตื่นง่ายกว่าใช่ไหมแต่ถ้าเราเรียกคนที่หลับไปแล้วให้ตื่นนี่ยากละอันนี้ทุกคนชัดเจนจากความรู้สึกเรานะซึ่งอุปกรณ์ตัวนี้จะเห็นแนวโน้มของความถี่ละว่าความถี่จะไล่มาต่ำลงต้องสั่นละพอสั่นปุ๊บเราจะรู้สึกโอเคละบางทีบางคนถามว่ามันสั่นนิดเดียวจะตื่นไม่ตื่นนั่นคือความจริงเรายังไม่ได้หลับนะเรายังตื่นอยู่นี่แหละแต่เหมือนกับมีคนมาคุยกับเราสะกิดเราเรื่อยๆอะไรเงี้ยมันก็ไม่ได้น่ารำคาญมากเพราะเรายังไม่ใช่ว่าอยู่ดีเราหลับอุปกรณ์ช่วยเตือนหลับในขณะขับรถยังสามารถบันทึกข้อมูลคลื่นไฟฟ้าสมองและพฤติกรรมการขับขี่ของผู้ใช้งานเพื่อส่งสัญญาณไปยังศูนย์ควบคุมพร้อมเชื่อมต่อกับระบบติดตาม GPS Speed Tracking และบลูทูธบนโทรศัพท์มือถือได้ทำให้ผู้ติดตามรู้ว่าผู้ขับขี่ใช้เส้นทางไหนและรู้ช่วงเวลาที่ผู้ขับขี่เกิดอาการง่วงค่ะอุปกรณ์นี้จึงเหมาะสำหรับใช้งานกับผู้ขับรถทุกประเภทโดยเฉพาะบุคลากรในภาคขนส่งที่ต้องขับรถเป็นเวลานานๆทั้งยังเป็นประโยชน์กับการปรับปรุงเส้นทางที่เสี่ยงให้ผู้ใช้ถนนเกิดการหลับในการกำหนดจุดพักรถรวมทั้งสังเกตความผิดปกติทางร่างกายของผู้ขับขี่จากอาการง่วงเพื่อป้องกันอุบัติเหตุและสร้างความปลอดภัยบนท้องถนนมากขึ้นค่ะ
นวัตกรรมเตือนหลับในที่เกิดขึ้นนี้จะไร้ความหมายนะคะถ้ามีผู้ที่มีแนวโน้มที่เกิดอาการหลับในยังเพิกเฉยไม่สนใจต่อสัญญาณเตือนและฝืนขับรถต่อในขณะที่เริ่มมีอาการง่วงจนเกิดการหลับในในที่สุดนะคะดังนั้นที่ดีที่สุดจึงต้องย้อนกลับมาที่ต้นเหตุค่ะนั่นก็คือผู้ขับขี่นะคะว่าจะต้องสำรวจตัวเองว่ามีความพร้อมในการขับขี่มากน้อยขนาดไหนซึ่งนี่จะเป็นส่วนสำคัญค่ะในการช่วยลดอุบัติเหตุและก็ความเสียหายรุนแรงที่เกิดขึ้นบนท้องถนนได้ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ